สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวแถวเชียงคานนะคะอันนี้สถานที่แรกนะคะที่ได้มานะคะแล้วก็ตัวเองประทับใจที่นี่มากๆคือไม่เคยเห็นแม่น้ำโขงก็เห็นครั้งแรกค่ะแล้วก็ช่วงค่ำก็จะเดินตลาดคนเดินแล้วก็ตอนเช้าสู่ตักบาตรข้าวเหนียวเป็นสิ่งที่ตัวเองประทับใจสุดๆค่ะก็มารับชมภาพบรรยากาศกันเลยนะคะแก่งกุดคูบรรยากาศดีมากๆได้ปลาตัวเท่าไหร่ปลารุ่นไหนคะยายพรแล้วเหรอคือพรค่ะถุงมันค่ะถึงนั่นจะไปได้เดี๋ยวเราไปก็กัน
เป็นอะไรที่ประทับใจสุดๆ สวยงามสุดๆ ทะเลหมอกที่เชียงกานวันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะที่มาชมทะเลหมอกกัน อันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะคะขอให้ทุกคนมีความโชคดีค่ะดูแลสุขภาพกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ